ก๋าที่เรียกว่าปลาเก๋า อุ้ยมันมาแล้วปลาเก๋าอุ้ยดูปลามันมีปลาตัวเล็กด้วย มีปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กนี้ ปลาสลิดหินแขก โอ้ มีปลากระเบนทอง ปลาหมูสีแก้มแดง นี่ไงปลาตัวเล็กมันไม่มีปลากระเบนอุ้ยปลาผีเสื้อนกกระจิบปลากระ เป็นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ทะเลนะคะ เขาต้องมีบ่ออยู่ไงลูก เล็ก นี่ไง พิพิธภัณฑ์ เนี่ยเขาเรียกว่าปลาเก๋าทะเล อยู่ที่กองทัพเรือสัตหีบนะคะ นี่ปลากระพง เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ เหมาะสำหรับเด็กๆ ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาได้นะคะอุ้ยมีเต่าน้อยด้วย อุ้ยเต่า เต่าตะนุ ปลาสลัดปลาสลิดหิน เรียกว่าเต่าตะนุ ปลาสลิด ปลาสลิดหินบางเหลือง ปลาเหลืองย่าค่ะปลาตัวเล็กก็เป็น ปลาการ์ตูนส้มขาว แล้ว ก็ ก็ เรียกว่าปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูน แล้วก็ปลาการ์ตูนอันม้า ไหนหอยนางรมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะหอยหอยทากเหรอไม่ใช่หอยอะไรอ่ะมันจะดื้อนิดหน่อยอ่ะเฮ้ยมีตัวนี้ ตัวต่อไปเลยค่ะ ฟ้าหาง ปลาการ์ตูนมะเขือเทศชื่อน่ารักจัง ปลาการ์ตูนลายปล้อง โอ้น่ามองด้วย อุ้ยนี่ตัวใหญ่ ปลาผีเสื้อนกกระจิบนี่ปลาการ์ตูนหมดแล้วเหรอ หมดแล้วค่ะ นี่ พื้นที่การศึกษา เนี่ยค่ะนี่เต่ามานี่เต่า ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเต่าอีกที่หนึ่งนะคะย่าลองไปดูข้างนอกซิว่าคืออะไรข้างนอก เป็นทัพเรือภาคที่หนึ่งทัพเรือภาคที่สองใช่ค่ะ รายพระหัตถ์ทะเลขาล้นเกล้ารัชกาลที่ 5เดี๋ยวเราจะไปดูเต่ากันต่อเนาะค่ะ ไหนอ่ะ โอ้โหไปเดี๋ยวไปกันเลย ไป